สวัสดีค่ะอิฟนะคะเป็นเชฟอิฟจากร้านโคหลงข้าวบายอิฟคูซีนค่ะวันนี้อิฟจะมาแนะนำอาหารนะคะที่วันนี้ที่อิฟจะมาทำนะคะวิธีทำนะคะตำส้มโอนะคะเราจะเริ่มตอนนี้จะเริ่มก่อนนะคะอย่างตัวแรกเนี่ยก็คือตัวกระเทียมเราใส่กระเทียมลงไปนะคะต่อ1 จานเนี่ยจะใส่กระเทียมนะคะลงไปประมาณ5-6 กลีบลงไปก่อนค่ะจากนั้นตามด้วยพริกจินดานะคะถ้าเราชอบเผ็ดน้อยก็เม็ดถึง2 เม็ดค่ะแต่ตอนนี้เราก็เอาปานกลางนะคะสัก4 เม็ดตอนช่วงตำเนี่ยเราก็จะใส่ตัวผงนัวหรือผงชูรสเข้าไปแต่ถ้าเราไม่ได้ใช้นะคะเราใช้ตัวน้ำตาลทรายก็ได้เพราะจะทำให้ตัวกระเทียมเนี่ยกับพริกเนี่ยมันจะละเอียดขึ้นค่ะแล้วก็ตำง่ายขึ้นเนาะตอนนี้เราจะเริ่มตำพริกก่อนนะคะตำพริกกระเทียมให้พอแบบไม่ละเอียดมากเนาะหยาบค่ะโอเคค่ะพอตำได้ประมาณนี้ต่อไปเราก็ใส่ตัวนี้นะคะตัวน้ำตาลปี๊บนะคะถ้าชอบหวานก็ใส่ประมาณ1 ช้อนโต๊ะเนาะถ้าไม่ชอบมากก็ไม่ชอบหวานมากก็ประมาณครึ่งช้อนนะคะครึ่งช้อนโต๊ะค่ะนี้เสร็จต่อไปตามด้วยน้ำปลาร้านะคะน้ำปลาร้าประมาณ2 ช้อนโต๊ะนะคะ2 ช้อนโต๊ะเนาะถ้าเกิดเราใส่น้ำปลาร้าไปแล้วนะคะเราแนะนำว่าไม่ต้องใส่ไอ้ตัวน้ำปลาลงไปค่ะเพราะว่าตัวเขาเนี่ยก็จะมีความเค็มอยู่แล้วนะคะความเค็มของเขาอยู่แล้วเนาะเสร็จแล้วก็คนเพื่อละลายน้ำตาลก่อนนะคะน้ำตาลจากนั้นเนี่ยค่ะเราก็ใส่ตัวน้ำปูอิฟจะใส่ประมาณ1 ช้อนชานะคะ1 ช้อนชาแต่ถ้าใครชอบทานมากก็ใส่มากได้ค่ะแล้วก็ละลายไปกับน้ำปลาร้าก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ทีหลังเนี่ยมันอาจจะติดเป็นก้อนหรืออะไรนะคะดังนั้นเราแบบให้ละลายก่อนกับน้ำปลาร้าไปก่อนค่ะจากนั้นตะไคร้ค่ะใส่ตะไคร้เนี่ยก็ประมาณ1 ช้อนโต๊ะนะคะหรือถ้ากะก็ประมาณ2 ต้นนะคะเป็นตัวตะไคร้อ่อนด้านล่างซอยฝอยๆทำเข้าไปต่อไปแล้วก็เอาตัวส้มโอนะคะส้มโอแกะก็ค่อยๆแกะเป็นชิ้นเล็กๆไปนะคะใส่ลงไปส้มโอเนี่ยก็จะอยู่ที่ช่วงอีกทีถ้าเขาหวานมากเนี่ยเราก็ช่วยลดน้ำตาลลงไปหน่อยนึงนะคะมันก็จะรสชาติก็กำลังพอดีเลยแต่ถ้ามาครั้งไหนเราได้ส้มโอเปรี้ยวเนี่ยเราก็เพิ่มตัวน้ำตาลลงไปแต่ว่าส้มโอที่อิฟใช้วันนี้ค่ะค่อนข้างจะหวานอมเปรี้ยวอะค่ะอิฟก็จะใส่น้ำตาลลงไปประมาณ1 ช้อนโต๊ะหรือครึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยค่ะค่อยๆใส่ลงไปจากนั้นนะคะค่อยๆนวดเบาๆนะคะอย่าตำแรงมากค่ะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำจากส้มโอเนี่ยเขาจะออกเยอะเกินไปพยายามค่อยๆกดตัวสากลงไปนะคะให้ส้มโอเนี่ยแตกตัวเป็นชิ้นเล็กๆพอตำได้สักพักนะคะเราก็เอามะเขือใส่ลงไป
มะเขือเนี่ยค่ะมะเขือเปราะอ่อนหั่นบางๆนะคะใส่ลงไปประมาณ1ลูกประมาณนี้นะที่อิฟใส่เนี่ยก็ประมาณ1ลูกนะคะ1ลูกตามด้วยผักชีฝรั่งนะคะผักชีฝรั่งประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะใส่ลงไปคนเบาๆเนาะคนเบาๆนวดไปด้วยนะคะก็จะได้แบบเนี่ยค่ะประมาณนี้เลยนี่นะคะนี่นะคะพอเราตำเสร็จเรียบร้อยแล้วอิฟก็จะจัดจานนะคะตักเสิร์ฟเลยนะคะเวลาทานนะคะแล้วก็ทำส้มโอเนี่ยเขาจะทานกับใบชะพูนะคะใบชะพูหรือมีอีกตัวหนึ่งถ้าไม่ทานกับใบชะพูเนี่ยเราก็เป็นต้นคูนก็ได้ค่ะหรือว่าตูนทางเหนือเรียกว่าตูนแต่ว่าหลักๆเลยที่ร้านเนี่ยก็จะมีตัวใบชะพูเนาะทานคู่กันนะคะว่าเราจะทานกับแคบหมูทานข้าวกับข้าวเหนียวหรือว่ากับข้าวอย่างอื่นก็ได้ค่ะสักครู่นะคะนะคะตบท้ายเลยแล้วก็ใส่ถั่วลิสงคั่วค่ะตำส้มโอใส่น้ำปูนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะก็กลิ่นน้ำปูหอมน่าทานมากเลยนะคะตอนนี้ก็เป็นเมนูตำส้มโอที่ของทางร้านอีฟนะคะก็ได้เสร็จลงไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวเรานะคะจะไปทำเมนูต่อไปค่ะก็อย่างเช่นแกงผักบุ้งใส่ปลานะคะเป็นเมนูต่อไปของทางร้านอีฟเลยค่ะตอนนี้เราก็จะมาทำตัวเครื่องแกงก่อนนะคะเริ่มอย่างแรกก่อนเลยเราก็ใส่กระเทียมถ้าเป็นหัวเล็กอย่างเงี้ยค่ะก็ประมาณสัก10กีบ12กีบเนี่ยค่ะหรือว่าถ้าเราคิดเป็นช้อนชาก็ประมาณ2ช้อนชานะคะหอมแดงประมาณ6-7 หัวนะคะใส่ลงไปแล้วก็เราก็ใส่ตัวดอกเกลือนะคะหรือว่าเป็นเกลือป่นก็ได้ลงไปเล็กน้อยค่ะเพื่อที่จะให้โขลกเครื่องแกงได้ง่ายขึ้นนะคะขมิ้นเล็กน้อยค่ะอันนี้จะเป็นตัวขมิ้นแก่นะคะไม่ต้องใส่มากแล้วค่อยๆตำตัวดอกเกลือหรือเกลือเนี่ยค่ะถ้าเราใส่เนี่ยเราจะตำได้ง่ายเพราะว่าตัวกระเทียมเนี่ยกับหอมแดงมันจะไม่ค่อยกิ้งไปกิ้งมานะคะก็เริ่มตำก่อนกระเทียมหอมแดงขมิ้นตัวพริกแกงตัวนี้นะคะถ้าทางเหนือเนี่ยนอกจากแกงผักบุ้งแล้วนะคะก็ยังมีแกงตูนหรือว่าต้นคูนนะคะหรือว่าแกงปลาก็จะใช้น้ำพริกตัวเดียวกันเลยค่ะเอาตัวนี้ให้ละเอียดก่อนต่อไปนะคะตามด้วยตัวพริกชี้ฟ้าเขียวหรือทางเหนือก็เรียกพริกหนุ่มนะคะพริกหนุ่มเขียว
ประมาณ4-5 ลูกนะคะ ถ้าชอบเผ็ดก็เพิ่มพริกขี้หนูได้ค่ะแต่ว่าทางตัวอีฟนี้จะเน้นความเข้มข้นนะคะดังนั้นก็ขอเป็นตัวพริกหนุ่มอย่างเดียวก่อนนะเราใส่ตัวกะปินะคะนี่กะปิจืดหรือเรียกว่ากะปิแกงนะคะใส่ลงไปต่ออีกนิดนะคะโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็โขลกแบบหยาบๆหน่อยเนาะหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปทำการแกงต่อเลยค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนในการแกงผักบุ้งเลยนะคะนี่ก็คือพริกแกงที่เราทำเสร็จเมื่อกี้นะคะอีฟก็จะตำแบบหยาบๆนี้เลยจะได้แบบดูบ้านๆหน่อยเนาะแต่ถ้าใครชอบละเอียดตำให้ละเอียดเพิ่มขึ้นได้ค่ะตามชอบเลยอันนี้อีฟจะเริ่มนะคะรอน้ำเดือดเริ่มใส่พริกแกงลงไปถ้าชอบมากๆก็ใส่ให้หมดเลยข้นๆเดี๋ยวรอนะคะรอน้ำแกงเดือดสักพักเนาะพอน้ำร้อนนะคะน้ำร้อนเดี๋ยวเราใส่ปลาลงไปก่อนเพราะว่าปลาเนี่ยก็จะสุกช้าหน่อยใส่ปลาลงไปปลาเนี่ยค่ะนอกจากปลาช่อนนะคะใส่เป็นตัวนะคะตัวปลานิลปลาทับทิมหรือปลากดคังอย่างเงี้ยค่ะหรือถ้าไม่ทานปลาเป็นตัวกุ้งฝอยกุ้งใหญ่อะไรได้หมดเลยค่ะแต่ว่าค่ะตอนนี้นะคะน้ำแกงก็เริ่มเดือดแล้วเราก็จะให้ปลาเนี่ยสุกในระดับปานกลางก่อนประมาณนี้นะคะก่อนที่เราจะใส่ตัวผักบุ้งลงไปพอน้ำเดือดปลาเริ่มสุกแล้วก็ใส่ผักบุ้งลงไปนะคะเพราะว่าผักบุ้งเนี่ยก็ใช้เวลาต้มไม่นานนะเกลืออยู่ดังนั้นเวลาใส่น้ำปลาเนี่ยค่อยๆใส่ก่อนนะคะก่อนเนาะโรยลงไปก่อนจากนั้นเราก็ใส่มะเขือนะคะมะเขือเทศลูกเล็กจากนั้นเราก็ปรุงรสด้วยมะนาวแล้วก็คนก่อนปิดท้ายเลยนะคะเป็นตัวโหระพาไม่มีโหระพาใช้ใบมะกรูดได้ค่ะหรือว่าถ้าสมมติว่าเรามีมะกรูดแล้วน้ำมะกรูดนะคะจากผลมะกรูดก็เราไม่ต้องใช้ตัวนี้ก็ได้ถ้าสมมติว่าเราหาของไม่ได้จริงๆนะคะอีฟก็จะใส่โหระพาลงไปเดี๋ยวเราก็จะจัดลงใส่จานเลยเนาะตัวแกงส้มผักบุ้งใส่ปลาช่อนนะคะเมนูแนะนำของทางร้านอีฟเลยค่ะแนะนำมาอีกทีนะคะผ่านตัว Maxima TV นะคะให้ทุกคนเนี่ยดูแล้วก็รับชมกันนะคะติดตามตอนไปในสัปดาห์หน้าด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ